สวัสดีค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพากระพูกระฟิวมาดูข้างในรถแมคโครใช่เดี๋ยวขึ้นไปเลยอันนี้เป็นคันนี้ใหม่แล้วก็สวยมากเลยค่ะกระพูกระฟิวตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากเลยอยากจะเข้าไปดูอยากจะไปสัมผัสเลยค่ะเดี๋ยวคุณแม่ต้องพามาดูนะคะอันนี้ให้มาดูกับพี่ที่เขาทำอยู่นะคะถอดรองเท้าด้วยครับถอดรองเท้าก่อนรองเท้าไว้บนล้อเลยฟิวถอดครับถอดไว้ข้างล่างเลยโอเคอันนี้นะคะเห็นไหมพลาสติกเขายังไม่ได้แกะออกเลยเพราะว่าเพิ่งออกมาได้4 วันเท่านั้นเองโอ้โหอยากนั่งมากสู้มากเลยค่ะอยากเข้าไปนั่งอ่ะโอ้โหเราได้มาสัมผัสรถของจริงกันแล้วหลังจากที่เราเล่นรถแมคโครของเล่นอยู่บ้านมานานแล้วโอ้โหแอร์เย็นด้วยเย็นฉ่ำเลยสบายมากครับพี่ปูครับโอเคอันนี้เรามาดูซานี่นะครับลูกไหนห้องเครื่องเนาะตรงนั้นเป็นห้องเครื่องอันนี้เป็นข้างในห้องโดยสารกว้างแล้วก็นั่งได้หลายคนเลยอ่ะเยี่ยมมากเลยครับปูเป็นยังไงบ้างชอบไหมโอเคเป็นยังไงถ้าชอบแล้วทำยังไงล่ะยกนิ้วให้เลยโอ้โหเยี่ยมไปเลยครับสำหรับซานี่คันนี้มีที่ใส่น้ำด้วยชอบเลยอ่ะไม่เปิดครับลูกโอเคมาลงมาได้ละได้สัมผัสกันแล้วนะคะขอบคุณพี่เขาด้วยครับพี่โอโอ้เด็กๆได้สัมผัสกับรถของจริงแล้วขอบคุณครับยังขอบคุณครับพี่เขายังโอ้โหฟิวขอบคุณครับยัง